สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับภาพบรรยากาศการเรียนการสอนที่ Modify Watch Training Center นะครับซึ่งวันนี้เรามีนักเรียนท่านใหม่นะครับที่มาเรียนติดฟิล์มกันรอยนาฬิกากับทางเรานะครับเขามีชื่อว่าคุณณนะครับคุณณนั้นเดินทางมาจากโคราชนะครับหรือว่าจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อที่จะมาเรียนติดฟิล์มกันรอยในระยะเวลาตามที่คอร์สเรียนกำหนดนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นการเรียนติดฟิล์มกันรอยในวันแรกนะครับซึ่งเราจะปรับพื้นฐานให้ก่อนนะครับจะเริ่มด้วยการลอกฟิล์มเก่าออกจากตัวเรือนนาฬิกาก่อนนะครับเพื่อที่จะฝึกการติดใหม่การปรับสภาพผิวชิ้นงานนะครับให้พร้อมสำหรับการติดฟิล์มใหม่นะครับซึ่งผู้ที่จะสอนให้กับคุณณนั้นก็จะเป็นอาจารย์หมูของเรานั่นเองนะครับผู้ที่เชี่ยวชาญแทบจะที่สุดของ Modify Watch ในเรื่องของการติดฟิล์มกันรอยนะครับแล้วก็เมื่อจบคอร์สนี้นะครับก็จะมาสัมภาษณ์เจาะลึกเกี่ยวกับคุณณนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเลยนะครับคุณณนั้นมีความหลงใหลในเรื่องของนาฬิกานะครับดูจากนาฬิกาที่ใส่มาในวันนี้นะฮะเป็นPepsi Seiko ในตำนานนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับเมื่อจบคอร์สอันนี้จะเอาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าห้องเรียนติดฟิล์มบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่ Modify Watch นั้นมีความร่มรื่นของบรรยากาศนะครับทำให้การเรียนที่ Modify Watch Training Center นั้นมีความสุขอย่างแน่นอนนะฮะด้วยบรรยากาศที่ดีด้วยการสอนที่เป็นกันเองนะครับการเรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดฟิล์มกันรอยนะครับหรือว่าคอร์สเซอร์วิสนาฬิกาหรือว่าคอร์สอื่นๆนะครับจะเกิดสมาธิระหว่างการเรียนไปในตัวเลยนะฮะเพราะว่าบรรยากาศดีนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเรียนเซอร์วิสนาฬิกาหรือว่าติดฟิล์มกันรอยนะครับก็จะมีคอร์สต่างๆอยู่ทั้งหมด7คอร์สแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มด้วยคอร์สเบสิกหรือคอร์สพื้นฐานนะครับคอร์สจับเวลาหรือว่าคอร์สโครโนกราฟนะครับคอร์สขัดตัวเรือนนาฬิกานะครับซึ่งเป็นคอร์สที่3นะครับคอร์สที่4คอร์ส Modify นาฬิกานะครับคอร์สที่5จะเป็นคอร์สตัดต่อวิดีโอนะครับทำการตลาดเกี่ยวกับตัดต่อวิดีโอนะฮะแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆนะครับทุกช่องทางเลยนะฮะจะสอนการถ่ายภาพสอนการทำคอนเทนต์นะครับจะอยู่ในคอร์สนี้นะครับแล้วก็คอร์สที่6นั้นจะเป็นคอร์สออกแบบนาฬิกานะครับคอร์สที่7น้องใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นคอร์สในคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะจะเป็นคอร์สติดฟิล์มกันรอยนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับจะมีแอดมินตอบคำถามให้ใน Line Official นะครับซึ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ในคลิปหน้านะครับจะมีนักเรียนที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับก็จะถ่ายทำบรรยากาศแบบนี้นะฮะมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ